เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะพูดเรื่องมงคลสูตรมงคลที่หนึ่งคือการไม่คบคนพาลดังปรากฏในพระคาถาแรกที่ว่าอาเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังแปลความได้ว่าการไม่คบคนพาลอย่างหนึ่งการคบบัณฑิตอย่างหนึ่งการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาอย่างหนึ่งทั้งสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดมงคลข้อที่หนึ่งการไม่คบคนพาลคนพาลนั้นคือบุคคลที่ชอบคิดแต่เรื่องไม่ดีพูดแต่เรื่องไม่ดีทำแต่เรื่องไม่ดีเราจึงไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนพาลเพราะโดยปกตินั้นคนพาลก็จะนำพาแต่เรื่องที่เสียหายเมื่อคิดอะไรก็คิดในทางที่ไม่ถูกไม่ควรบุคคลทั่วไปนั้นคิดอยากจะทำบุญทำกุศลคิดอยากจะรักษาศีลเจริญจิตภาวนาคนพาลก็จะคิดในทางตรงกันข้ามคิดว่าไปดื่มสุราไปเล่นการพนันไปเที่ยวกลางคืนเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขามีความเห็นผิดดังนั้นลักษณะที่เห็นเด่นชัดก็คือเมื่อเราไปชักชวนในทางที่ดีเขาก็จะไม่เห็นด้วยไม่รับฟังไม่เชื่อฟังตรงกันข้ามก็มีจิตใจที่คิดว่าเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องที่ผิดนั้นเป็นเรื่องที่ดีเช่นการทำอะไรที่นอกลู่นอกทางการข้องเกี่ยวกับสิ่งเสพติดการปล้นลักขโมยสิ่งเหล่านี้คนพาลก็จะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีคนพาลก็จะไม่ทำมาหากินไม่ประกอบสัมมาอาชีพจะมีวิธีการหาเงินที่ผิดกฎหมายลักษณะของคนพาลอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีจิตใจเปิดรับฟังความเห็นของคนอื่นบุคคลนั้นถ้าเราทำผิดผู้อื่นมาตักเตือนเราก็ควรจะรับฟังและนำไปคิดวิเคราะห์พิจารณาปรับปรุงแก้ไขแต่คนพาลนั้นก็จะหาเหตุต่างๆนานาแล้วก็คนพาลก็จะไม่มีระเบียบวินัยทำอะไรไม่อยู่ในกติกาของสังคมเช่นการข้ามถนนการขับรถบุคคลทั่วไปก็จะมีระเบียบมีกฎมีจราจรมีระเบียบวินัยที่ระบุกำหนดเอาไว้คนพาลนั้นก็จะนอกลู่นอกทางท่านจึงบอกว่าการคบคนพาลนั้นทำให้ตัวเองมีแต่เรื่องเสียหายก็จะมีนิทานประกอบในเรื่องนี้ดังนี้ในสมัยหนึ่งมีนกพี่น้อง2 ตัวอยู่บนลังถูกลมพายุพัดแล้วก็ไปตกตัวหนึ่งไปตกที่ใกล้กลุ่มโจรที่ไปอาศัยอยู่ในดงป่าอีกตัวหนึ่งไปตกใกล้ฤาษีที่อาศัยของฤาษีดาบสตัวที่ไปตกใกล้ดงโจรใกล้ซ่องสุมโจรนั้นก็ได้ยินคำปรึกษาของโจรว่าจะไปปล้นสะดมจะไปลักขโมยจะไปปล้นจี้ฆ่าฟันใครก็มีจิตใจที่โหดร้ายได้รับฟังสิ่งต่างๆนั้นประจำส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นตกในใกล้อาสมของฤาษีก็ได้รับฟังการสวดมนต์สาธยายมนต์การบำเพ็ญพจน์การปฏิบัติธรรมต่างๆของฤาษีก็ได้ซึมซับสิ่งที่เป็นศีลาจาวัตรเข้าไปต่อมาวันหนึ่งพระราชาเสด็จล่าสัตว์ในป่าก็ไล่ตามสัตว์นั้นมาเข้าไปในป่าไปเจอบ่อน้ำดื่มน้ำเผลอหลับไปปรากฏว่าตกพระทัยตื่นมาเพราะได้ยินเสียงว่าพระราชาเข้ามาจับมันไปฆ่าจับมันไปปล้นเอาสมบัติเอาอาภรณ์แล้วเอาไปฆ่าทิ้งก็ตกพระทัยตื่นพอเห็นได้ว่าเป็นนกก็เลยรีบหนีมาใกล้อาสมก็ได้ยินเสียงว่าเสด็จเถิดขอเชิญพระองค์เสด็จเถิดพระราชาเสด็จมาดีแล้วขอจงอยู่ในธรรมจงรับฟังธรรมเถิดดังนี้พระราชาได้เห็นนกซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกันจึงแปลกพระทัยว่านก2 ตัวนี้ทำไมแตกต่างกันนัก
นกตัวที่ใกล้อาสมก็ได้บอกเรื่องราวว่าจริงๆก็เป็นพี่น้องกัน แต่ถูกลมพายุพัดไปตกในที่ที่ต่างกัน ตัวหนึ่งตกแต่ใกล้ซ่องโจรก็ได้รับเสพคุ้นได้รับเสียงโจรมาปรึกษากัน ก็รับฟังเรื่องต่างๆคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดีที่ควรทำก็เข้าไปเป็นอุปนิสัยส่วนตัวที่มาอยู่ใกล้ฤาษีก็รับได้ยินเสียงสวดมนต์เสียงปฏิบัติเสียงท่องบนเห็นอาการของฤาษีต่างๆก็ได้รับสิ่งที่ดีงามดังนี้ก็เป็นเรื่องเปรียบเทียบให้เห็นว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานนั้นเกิดไปอยู่ใกล้คนพาลก็จะติดนิสัยความเป็นพาลเข้ามาด้วยแต่ถ้าไปอยู่ใกล้บัณฑิตก็จะได้รับสิ่งดีจากบัณฑิตดังนั้นก็เป็นข้อเตือนใจให้ว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงพิเคราะห์พิจารณาดูว่าชีวิตของเรานั้นเกิดมาแล้วให้เลือกคบมิตรเลือกคบบัณฑิตให้หลีกหนีจากคนพาลเพราะคนพาลนั้นทำความเสื่อมเสียทำความพินาศของเราได้ไม่รู้จักสิ้นสุดขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญในธรรมก็ขอเจริญพร